สวัสดีค่ะเรามาต่อที่ EP ที่ 6เลยนะคะหลังจากคลิปที่แล้วเราได้จบงานไว้ที่แถวที่10ใช่ไหมคะต่อไปจะเป็นแถวที่11หมุนงานค่ะอันนี้จะเป็นแถวที่11นะคะเราขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วให้ F ลงอีก3หลักถัดไปก็จะมี F ลงบน F ทุกหลักนะคะนี่เราก็เลื่อนตัวมาร์คขึ้นมานี่คือแถวที่11ค่ะตรงนี้เราจะขั้นด้วยโซ่4 1 2 3 4แล้ว F ลงบน F ตัวแรกของแถวที่แล้ว3ครั้ง1 2 3ขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็ให้ F ลงบน F ตัวที่2ของแถวที่แล้วมาฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะโซ่2 F 3หลักลงบน F แถวที่แล้ว3ครั้ง1 2 3จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะทีนี้ก็โซ่4 1 2 3 4แล้วให้ F ลงบน F ตัวที่2เพื่อปิดสับปะรดลูกนี้นะคะ1 2 3 F ตัวที่4ลงในโซ่ทีนี้ก็โซ่4แล้วก็ X ลงบนห่วงสุดท้าย1 2 3 4 X ลงในห่วงสุดท้ายขึ้นฝั่งนี้นะคะ1 2 3 4โซ่4แล้วก็ถัก F ตัวแรกลงในโซ่ตัวที่2 3 4เลื่อนลงไปเลยบน F ทุกหลักก็จะเหลือ F ตัวสุดท้ายนะคะสับปะรดก็ใกล้ปิดหัวแล้วนะพอมาลายถัดไปนะคะก็ถักเหมือนกันกับแบบนี้เลยค่ะโซ่4ก่อน1 2 3 4ลายช่วงนี้จะเริ่มขยายนะคะเป็นอีก1ลายมันจะสลับกันกับสับปะรดนั่นเองค่ะดูผังประกอบนะคะ F 3หลักโซ่2 F ลงบน F ตัวที่2 1 2ลงฝั่งนี้ก็ F 3หลักลงบน F แถวที่แล้ว F 3หลักก็สลับมาถักโซ่4แล้วก็ปิดสับปะรดช่วงลายถัดไปค่ะเว้น1หลักปักลง F ตัวถัดไปให้ครบ4หลักนะคะโดยหลักที่4จะลงในโซ่แบบนี้ค่ะ1 2 3 4โซ่4 X ลงในห่วงสุดท้ายขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่4ปิดมาฝั่งนี้ก็ F ตัวแรกลงในโซ่ตัวที่2 3 4ถัดไปเลยโซ่4แล้วก็สลับมาถักตรงขยายงานนะคะแบบนี้ถักวนไปจนจบแถวที่11ถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่4แล้วก็ให้ F ลงบน F ทุกหลักในหลักที่4ก็ให้ปักลงบนโซ่3ตรงริมนี่เลยนะคะนี่ค่ะจบแถวที่11ต่อไปแถวที่12พลิกงานเราก็จะถักย้อนไปฝั่งนู้นนะคะเราก็จะขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ให้ F ลงบน F 3หลักที่เหลือนะคะรวมโซ่ก็เป็น F 4หลักตรงช่วงวงแขนของเราก็จะถักแบบนี้เลยนะคะก็คือ F ลงบน F แบบนี้เลยงานเราก็จะเริ่มตรงออกไปแล้วนะคะทีนี้ตรงนี้ก็เดินโซ่4เหมือนแถวที่แล้วทีนี้ตรงลายขยายนะคะ F ตัวแรกลงไป2ครั้งขั้นงานด้วยโซ่1แล้วก็ให้ F อีก2ครั้งลงในหลักสุดท้ายค่ะของแถวที่แล้วก็คือแถวที่แล้วมันเป็น F 3ตัวใช่ไหมคะเราจะทำแค่ F ตัวแรกกับตัวสุดท้ายค่ะจะเว้นตัวกลางนะคะ F 2ครั้งลงไปตัวแรกกับตัวสุดท้ายนะคะตรงกลางตรงนี้เราจะขั้นด้วยโซ่1งานของเราก็จะเริ่มขยายออกนั่นเองค่ะตรงนี้ก็เหมือนเดิมโซ่2แล้วก็ปัก
F ลงแกนกลางของแถวที่แล้วเห็นไหมคะตรงนี้เป็นจุดแกนกลางตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลายดอกบัวตูมเหมือนสาวน้ำมนต์ถักผ้าสบายนะคะโซ่2แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะ F 2 ครั้งลง F ตัวแรกของแถวที่แล้วขั้นงานได้โซ่1แล้วก็ F อีก2 ครั้งลง F ตัวที่3ของแถวที่แล้วนี่ค่ะลายตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะโซ่4 1 2 3 4ทีนี้ตรงลายสับปะรดเราจะไม่เว้นแล้วนะคะเราก็จะถัก F ลงบน F ทั้ง4หลักเลยปักลง F ตัวแรกค่ะ F ตัวที่2ก็ F ลงไป F ตัวที่3แล้วก็ F ลงบน F ตัวที่4จะไม่เข้ามาในโซ่แล้วนะคะต่อไปนี้ตรงนี้เราจะถักโซ่4เหมือนเดิม1 2 3 4แล้วก็ให้ x ลงบน x นะคะมันไม่มีห่วงแล้วใช่ไหมคะเราก็ลงบน x ของแถวที่แล้วเลยขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่4แล้วก็ถักเช่นกันค่ะเหมือนกันกับฝั่งนี้เลยก็คือ f ไม่เข้ามาในโซ่แล้วนะให้ f ลงบน f ทั้ง4ตัวเลยถักลักษณะเหมือนริมนี่ค่ะจะได้ลักษณะนี้นะเดี๋ยวเราจะถักตรงลายขยายตรงนี้ให้ดูอีก1 ครั้งโซ่4 F 2 หลักลงบน F ตัวแรกขั้นงานได้โซ่1 F 2 หลักข้ามตัวที่2นะคะปักลงหลักสุดท้ายแบบนี้โซ่2อันนี้โซ่1นะคะทีนี้โซ่2แล้วก็ปักลง F แกนกลางเนี่ยมาฝั่งนี้ก็โซ่2แล้วก็ถักย้อนสอนแบบนี้เลยเพียงแค่ซ้ายกับขวาแค่นั้นเอง F 2 หลักบน F ตัวแรกขั้นงานได้โซ่1 F 2 หลักลงในตัวสุดท้ายโซ่4แล้วก็ในลูกสับปะรดนะคะเราจะไม่เว้นแล้วเราก็ถัก F ลงบน F ทุกหลักจนครบทั้ง4หลักโซ่4แล้วก็ให้ X ลงบน X โซ่4แล้วก็ F 4 หลักเรียงเลยนะคะให้ถักแบบนี้ไปจนสุดแถวที่12ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบแถวถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่4แล้วก็ F ลงบน F ทุกหลักเลยหลักที่4ก็ลงในโซ่นี่นะคะโซ่1 2 3ตรงนี้ตรงริมเนี่ยต้องระวังนะคะตรงช่วงริมซ้ายขวาจบเหมือนกันไม่งั้นเดี๋ยววงแขนเราไม่สวยนะคะเสร็จแล้วพลิกงานค่ะเราก็จะถักย้อนกลับไปฝั่งนู้นเหมือนเดิมแถวที่13ขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลง3หลักถัดไปรวมโซ่เป็น F 4 หลักขั้นงานด้วยโซ่4เหมือนแถวที่แล้วเลยแล้วก็ให้ F ลง2 ครั้งใน F หลักแรกของแถวที่แล้วนะคะหลักที่2ลงซ้ำที่เดิมหลักที่3ลง F ตัวที่2ของแถวที่แล้วค่ะในแถวนี้ตรงลายขยายเราจะได้ F 3 หลักนะคะโดย2หลักลงด้วยกันแล้วก็หลักที่3ลงถัดมาแถวที่แล้วขั้นงานด้วยโซ่1แถวนี้เราจะขั้นด้วยโซ่2แล้วก็มาถึงริมฝั่งนี้ก็ถักย้อนสอนนะคะก็คือตรงนี้มันจบด้วยหลักที่1ฝั่งนี้เราก็ลงหลักแรกนี่ลงไป1 ครั้งแล้วก็ตรงริมนะคะหรือหลักที่2ฝั่งนี้ก็ถัก2 ครั้งนี่ค่ะมันจะกลับหน้ากลับหลังนะคะเนี่ยแบบนี้โดย F คู่แรกตรงนี้มันจะลงซ้ำตัวที่3จะลงถัดมาขั้นงานด้วยโซ่2พอมาฝั่งนี้ค่ะก็จะเหมือนกระจกนะคะสะท้อนแบบนี้เลยก็คือย้อนด้วย F 1 หลักไม่ใช่ F 2 หลักเหมือนฝั่งนี้นะคะย้อนมาฝั่งนี้ก็ F 1 หลักแล้วก็ F 2 หลักสุดท้ายงานของเรามันก็จะเหมือน V แยกซ้ายขวาแบบนี้นะคะขยายออกลักษณะนี้นะไม่งงเนาะเสร็จแล้วตรงกลางแ
แกนกลางตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมด้วยโซ่2แล้วก็ F ลงบน F แถวที่แล้วเป็นแกนกลางนะคะพอมาฝั่งนี้เราก็เริ่มถักเหมือนกันกับ F คู่แรกของแถวที่แล้วนะคะเหมือนกันเลยโซ่2ก่อนแล้วก็เริ่มถักแบบนี้ค่ะก็คือ F 2 หลักลงในหลักแรกของแถวที่แล้วแล้วก็หลักที่2นี่ลง1ครั้งเป็น F 3 หลักคั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็ย้อนมาถัก F 1 หลักลงหลักแรกของแถวที่แล้วตัวที่2ตัวที่3ลงด้วยกันเห็นไหมคะงานมันก็จะเหมือนกันเพียงแค่มันอยู่ซ้ายขวาแค่นั้นเองต่อไปตรงสับปะรดนะคะก็ถักโซ่4 1 2 3 4แล้วก็ให้ F ลงบน F ทุกหลักเหมือนเดิมจนครบทั้ง4หลักในแถวนี้เราจะทำการปิดหัวสับปะรดด้วยโซ่3ค่ะเสร็จแล้วก็ให้ข้ามมาถัก F 4 หลักลงฝั่งนี้เลยนะเราเรียกตัวนี้เป็นปิดหัวแล้วนะคะ F 4 หลักลงไปบน F ทุกหลักของแถวที่แล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะตรงลายขยายก็จะได้แบบนี้ตรงนี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นลายใหม่นะคะตรงนี้สับปะรดก็ปิดแล้วต่อไปเราจะถักให้ดูอีก1 ครั้งนะคะสำหรับตรงลายใหม่เราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นลายดอกบัวตูมนะคะสลับกับสับปะรดถักให้ดูอีก1 ครั้งค่ะโซ่4 F ตัวแรกลง2 ครั้งตัวที่2ลง1 ครั้งจะได้ F 3 หลักเสร็จแล้วขั้นงานด้วยโซ่2เห็นไหมคะแถวที่แล้วเป็นโซ่1แถวนี้เราถักโซ่2มาฝั่งนี้ลง1 ครั้งแล้วก็หลักถัดมาลง2 ครั้งนะคะตรง2 ครั้งมันจะอยู่ริมซ้ายขวาให้ดูง่ายๆหลักที่2ที่3อยู่ด้วยกันนี่นะคะไม่งงนะตัวลงซ้ำ2 หลักเนี่ยจะอยู่ริมตัวริมตรงตัวใกล้ๆโซ่เนี่ยมันจะอยู่1 หลักมาฝั่งนี้โซ่2 F ลง1 ครั้งในแกนกลางทีนี้ก็สลับมาทำเหมือนเดิมค่ะโซ่2 F ตัวริมหรือตัวแรกเนี่ยถักลงไป2 ครั้งหลักถัดมาถัก1 ครั้งคันงานด้วยโซ่2ตัวแรกฝั่งนี้ลง1 ครั้งแล้วก็ตัวริมหรือตัวที่2แถวที่แล้วลง2 หลักเห็นไหมคะว่า F 2 หลักมันจะอยู่ริมซ้ายขวาโซ่4 F ลงบน F ให้ครบทั้ง4 หลักปิดหัวสับปะรดด้วยโซ่3แล้วก็ข้ามมาถัก F 4 หลักฝั่งนี้เลยให้ถักแบบนี้ยาวไปจนสุดแถวที่13เลยนะคะถักมาจนสุดแถวจบด้วยโซ่4แล้วก็ F ลงบน F ทุกหลักตรงริมถักเหมือนกันค่ะ F ลงบน F ทุกหลักหลักสุดท้ายก็ลงในโซ่3ของแถวที่แล้วต้องระวังนิดนึงนะคะงานก็บิดเราก็ต้องไปตามลายที่ถูกต้องงานเราจะได้ไม่บิดนะคะแบบนี้ต่อไปพลิกงานจะเป็นแถวที่14นะขึ้นงานเหมือนเดิมด้วย F หลักที่1แทนด้วยโซ่3นะคะแล้วก็ F ลงอีก3 หลักถัดไปรวมโซ่ก็เป็น F 4 หลักขึ้นงานจบงานเหมือนกันซ้ายขวานะคะโซ่4เหมือนเดิมทีนี้ในลายดอกบัวตูมหรือลายใหม่ของเรานี้ในแถวนี้เราจะถัก F ลงทุกหลักเลยนะคะจะได้3 หลัก F ลงบน F ทุกหลักคันงานด้วยโซ่1เราจะใช้โซ่1แล้วนะคะแถวที่แล้วเป็นโซ่2แถวนี้ใช้โซ่1แล้วก็มาฝั่งนี้ F ลงบน F อีก3 หลักถัดมาจะได้ลักษณะนี้นะโซ่2ทีนี้ไอ้ตรงแกนกลางเนี่ยเราจะถัก F ลงไป3 ครั้ง1 2 3เห็นไหมคะตรงริม
แล้วก็มาแกนกลางนะคะขั้นงานด้วยโซ่2ตรงนี้ขั้นงานด้วยโซ่1ให้ระวังเรื่องโซ่ด้วยนะคะงานของเราตรงนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนกลีบนะคะก็คือบานออกแล้วก็เริ่มหุบพอตรงนี้เริ่มหุบตรงนี้ก็จะบานนะคะลักษณะเหมือนตามภาพเลยค่ะโซ่2นะคะลงฝั่งนี้ก็ F 3 หลักลงบน F ถัดไปเลยนะคะเรียงเลย3 ครั้งไม่มีซ้ำนะตรงนี้มีซ้ำแค่ไอ้ตรงแกนกลางนะคะที่ว่าเป็น F 3 หลักแค่นั้นเองขั้นงานด้วยโซ่1 F 3 หลักลงฝั่งนี้โซ่4แล้วก็ F ลงบน F ทั้ง4 หลักเลยตรงหัวสับปะรดแถวที่แล้วเราปิดด้วยโซ่3แถวนี้เราจะปิดด้วยโซ่2แล้วก็ F 4 หลักลงฝั่งนี้มันก็จะเริ่มแคบเข้านะคะไอ้ตรงหัวสับปะรดเนี่ยแบบนี้นะคะเราจะถักให้ดู1 เซตหรือ1 ครั้งนั่นเองค่ะตรงลายดอกบัวตรงนี้นะคะโซ่4 F ลง3 หลักเรียงแถวที่แล้วเป็นโซ่2แถวนี้ปรับมาใช้โซ่1 F 3 หลักเรียงฝั่งนี้เลยเนี่ยกลีบตรงนี้เห็นไหมคะมันจะเป็นโซ่1โซ่2โซ่1มันจะเริ่มหุบโซ่2ตรงนี้ก็จะเริ่มบานนะคะ F 3 หลักลงในแกนกลาง1 2 3มาครึ่งฝั่งนี้ก็ถักเหมือนกันค่ะโซ่2 F 3 หลักเรียงขั้นงานด้วยโซ่1 F 3 หลักเรียงลงฝั่งนี้โซ่4แล้วก็ลง F 4 หลักเรียงปิดหัวสับปะรดแถวนี้ใช้โซ่2แล้วก็ข้ามมาทำ4 หลักเรียงฝั่งนี้ตรงหัวสับปะรดก็จะค่อยๆแคบลงเห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเริ่มบานออกให้ถักแบบนี้จนสุดแถวที่14เราถักมาจนสุดแถวก็จบงานด้วยโซ่4 F 4 หลักลงทุกหลักเหมือนเดิมนะคะในแถวที่15ก็พลิกงานเราจะให้ดูตรงริมเห็นไหมคะมันก็จะเริ่มโค้งเข้าไปแล้วนะคะตั้งแต่จุดที่เราเริ่มงานขึ้นงานเหมือนเดิมค่ะในแถวที่15โซ่3แทน F หลักแรก F ลง3 หลักถัดไปรวมโซ่เป็น F 4 หลักโซ่4ทีนี้ในตัวตรงลายดอกบัวตูมนะคะเราจะเว้นหลักที่1ของ F นะคะเว้น F หลักแรกเราจะปัก2 หลักถัดไปแบบนี้นะคะแล้วก็ขั้นงานด้วยโซ่1มาฝั่งนี้เราจะปัก2 หลักแรกเว้นหลักสุดท้าย F หลักที่1หลักที่2นี่นะคะให้สังเกตงานเราจะเว้นหลักแรกของฝั่งนี้พอมาฝั่งนี้จะเว้นหลักสุดท้ายงานเรามันก็จะเริ่มหุบเข้าแล้วนะคะสำหรับกลีบนี้ตรงนี้เราจะถักด้วยโซ่2 F ลงหลักแรกของแถวที่แล้วปลดหมดขั้นงานด้วยโซ่2 F ลงหลักที่2ของแถวที่แล้วโซ่2แล้วก็ F ลงหลักที่3ตรงกลางจะได้ลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วก็ถักย้อนสอนแบบนี้เลยโซ่2ก่อนเว้นหลักแรกปักลงหลักที่2แล้วก็ F ลงหลักที่3โซ่1มาฝั่งนี้นะคะ F ลงหลักแรกกับหลักที่2นี่ค่ะริมฝั่งนี้ก็จะเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายเห็นไหมคะมันจะเหมือนกันนะริมซ้ายขวาแล้วก็โซ่4 F ลง4 หลัก
ได้ครบ4หลักก็พันเข็ม F ลงฝั่งนี้4หลักเลยนะคะ ตรงจุดนี้จะไม่มีโซ่นะ นี่ค่ะตรงหัวสับปะรดก็จะเป็น F 4หลักซ้ายขวาไม่มีโซ่นะคะ แถวนี้เดี๋ยวเราจะถักให้ดูอีก1เซตหรือ1ครั้งโซ่4 F ลงหลักที่2กับหลักที่3เว้นหลักแรกนะคะปักลงหลักที่2 F ลงหลักที่3โซ่1ริมฝั่งนี้ปัก F ลงหลักแรกหลักที่2นี่ค่ะเราก็จะเว้นหลักแรกฝั่งนี้ก็จะเว้นหลักที่3โซ่2ในตัวกลางนะคะ F ขั้นงานได้โซ่2 F ลงทุกหลักขั้นงานได้โซ่2จะได้ F 3หลักตรงแกนกลางขยายแบบนี้นะคะแล้วก็โซ่2แล้วก็ถักลักษณะนี้ของกีบฝั่งนี้นะคะโซ่2เว้นหลักแรก F ลงหลักที่2หลักที่3โซ่1แล้วก็ F ลงหลักแรกกับหลักที่2ของฝั่งนี้ระวังนะคะให้มันได้เว้นหลักแรกฝั่งนี้เว้นหลักสุดท้ายงานก็จะได้หุบเข้านะคะ1 2 3 4โซ่4 F ลง4หลักเรียงบนหัวสับปะรดไม่มีโซ่นะคะในแถวนี้ได้ครบ4หลักก็พันเข็ม F ลง F ฝั่งนี้เลยทั้ง4หลัก1 2 3 4ให้ถักแบบนี้สลับกันจนจบแถวที่15นะคะถักมาจนสุดแถวก็จบงานด้วยโซ่4แล้วก็ F 4หลักเรียงเหมือนเดิมนะคะทีนี้พลิกงานเราจะขึ้นแถวที่16ขึ้นงานด้วยโซ่3เหมือนเดิมแล้วก็ F อีก3หลักถัดไปรวมโซ่เป็น F 4หลักได้ F 4หลักขั้นงานด้วยโซ่4ทีนี้ตรงจุดนี้นะคะปัก F ลงหลักที่2หลักถัดมาให้ลงในโซ่1นี่นะคะแล้วก็หลักที่3ลง F ตัวแรกของฝั่งนี้ในแถวนี้เราจะเหลือ F 3หลักลักษณะนี้นะคะเว้นหลักแรกของฝั่งนี้มาฝั่งนี้ก็เว้นหลักสุดท้ายแล้วก็มี F อีก1ตัวลงในโซ่ตรงช่วงขยายตรงนี้เราจะใส่โซ่2เสร็จแล้วให้ F 3หลักลงบน F ตัวแรกของตัวขยายตรงกลางเลยนะคะโซ่2แล้ว F ตัวที่2ก็ F ลงไป1ครั้งเป็นแกนกลางนะคะจุด1ครั้งเนี่ยแล้วก็โซ่2มาฝั่งนี้ก็ถักเหมือนกันค่ะ F 3หลักลง F ตัวสุดท้ายของแถวที่แล้วลักษณะนี้นะคะทีนี้ก็เริ่มถักเหมือนกันค่ะโซ่2เว้น1หลักปัก F ลงหลักที่2 F ตัวที่2นี่ลงในโซ่ F ตัวที่3ลงหลักแรกของฝั่งนี้เราก็จะได้กีบซ้ายขวาเหมือนกันนะคะโดยจะเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายของแถวที่แล้วตรงนี้นะคะเราถักโซ่4แล้วก็ F ลง3หลักถัดไปได้ครบ3หลักพอหลักที่4นะคะถักลงไปเลยปลด2ครั้งไว้ค่ะแล้วก็พันเข็มอีก1ครั้งข้ามมาฝั่งนี้ดึงขึ้นมาปลด2เหลือ3ห่วงรวบในหลักที่4ที่5เราจะถักพร้อมกันแล้วก็รวบนะคะแล้วก็ F อีก3หลักที่เหลือให้ระวังนะคะ3หลักแรกถักเรียงพอหลักที่4ที่5ถัก2หลักรวบแล้วก็3หลักที่เหลืองานเราก็จะเป็นเหมือนเอวคอร์ดนะคะตรงช่วงนี้เราจะถักให้ดู1ครั้งนะคะโซ่4แล้วก็ย้อนมาเลยเว้น1หลักปักลงหลักถัดไป F หลักที่2ลงในโซ่1หลักที่3ลงหลักแรกของฝั่งนี้ก็จะมี3หลักเว้น F ซ้ายขวาโซ่2นะคะในนี้
F หลักแรกลง3 ครั้งขั้นงานได้โซ่2แล้วก็ F ลงหลักที่2หลักที่2เราจะยึดเป็นแกนกลางนะคะทีนี้ตรงกันแบบนี้เลยนะคะโซ่2แล้วก็ถักลงฝั่งนี้ F 3 หลักมันก็จะเริ่มขยายเป็นชั้นที่2เลยนะคะทีนี้แล้วก็โซ่2 F 3 หลักแบบนี้ค่ะเว้นหลักแรกปักลงหลักที่2ครั้งที่2ลงในโซ่ครั้งที่3ลงหลักแรกได้ F 3 หลักโซ่4แล้วก็ F ลง3 หลักถัดไปพอหลักที่4ปลด2 ครั้งไว้พันเข็มเลยค่ะมาหลักที่5ปลด2เหลือ3 ห่วงรวบพร้อมกันเห็นไหมคะหลักที่4ที่5จะรวบพร้อมกันนะงานตรงนี้มันจะได้เป็นเอวคอดเอวนาฬิกาทรายนั่นเองค่ะ1 2 3 4เราก็เริ่มถักใหม่ F หลักที่2นะคะเว้นลงหลักแรกปักลงหลักที่2ในโซ่แล้วก็หลักแรกฝั่งนี้ให้ถักแบบนี้ยาวไปจนสุดแถวที่16ถักมาจนสุดแถวจบด้วยโซ่4แล้วก็ F 4 หลักตรงริมนะคะเหมือนที่ผ่านมาเลยหลักสุดท้ายปักลงในโซ่3จบแถวที่16ต่อไปแถวที่17เราจะขึ้นงานเหมือนเดิมนะคะโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F 3 หลักเรียงรวมโซ่เป็น F 4 หลักตรงริมเดินด้วยโซ่4หมดนะคะโซ่4หมดเสร็จแล้วในแถวนี้ค่ะเราจะปัก F ลงในหลักที่2เห็นไหมคะมี3หลักเราจะปักลงหลักที่2ค่ะเว้น1หลักซ้ายขวาทีนี้เราจะถักโซ่2แล้วก็ F ลงบน F ตัวแรกแถวที่แล้วเป็น3ใช่ไหมคะแถวนี้เราจะใช้หลักที่1กับหลักที่3นะคะ F 2 หลักลงไปในหลักแรกขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็ F 2 หลักลงในหลักสุดท้ายจะเว้นหลักกลางนะตรงนี้จะได้ลักษณะนี้ค่ะเหมือนกันกับแถวนี้เลยก็คือเหมือนกับอันนี้เริ่มจบตรงกีบที่1แล้วใช่ไหมคะที่ว่ามี1หลักบนทีนี้กีบชั้นที่2มันก็จะเริ่มผุดขึ้นตรงนี้นะคะซ้ายขวาตรงนี้ก็จะกลายเป็นแกนกลางโซ่2แล้วก็ปัก F ลง F ที่ว่าเป็นแกนกลางนี้ค่ะเห็นไหมคะมันก็จะเริ่มชัดเป็นฝั่งซ้ายขวาเลยนะโซ่2แล้วก็มาลงฝั่งนี้ F 2 หลักลงใน F หลักแรกของแถวที่แล้วขั้นงานได้โซ่2หมดนะคะเว้นเสียแต่ตรงริมค่ะเว้น1หลัก F 2 หลักลงฝั่งนี้แล้วก็โซ่2 F ลงตรงหลักที่2นะคะเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายเราจะปักลงหลักที่2นี่ค่ะตรงนี้ก็จะปิดแล้วนะคะปิดกีบนี้ปิดกีบชั้นที่1เห็นชัดไหมนี่ค่ะเหลือ1หลักบนนี้นะ1 2 3 4โซ่4ทีนี้ไอ้ตรงปิดหัวสับปะรดนี้เราจะถัก F ลงบนนี้ทุกหลักงานเราก็จะเหลือ7หลักนะคะถักเรียงไปเลยลงในทุกหลักเลยนะคะแถวที่แล้วตรงจุดรวบจาก2หลักก็จะเหลือ1หลักใช่ไหมปกติ4หลักเป็น8เสร็จแล้วมันรวบมันลดหลักไปในตัวเองนะคะที่ว่าเราถักรวบนั่นนะเช็คงาน1 2 3 4 5 6 7จะเหลือ F 7 หลักนะคะตรงช่วงลายโซ่4ก็เริ่มถักเหมือนเดิมนี่ค่ะ F เว้น1หลักปักลงในหลักที่2ก็จะเหลือ F 1 หลักบนนี้เดินโซ่2หมดนะคะปัก F 2 หลักลงในหลักแรกของแถวที่แล้วโซ่2 F นะคะเว้นหลักที่2ปักลงในหลักที่3 2 หลักฐานของกีบชั้นใหม่นะโซ่2แล้วก็ปักลงในแกนกลางหรือตรง F แถวที่แล้วมาฝั่งนี้โซ่2แล้วก็ถักเหมือนเดิมย้อนกลับไปฝั่งนู้นเลยค่ะF 2 หลักลงหลักแรก
โซ่สอง F สองหลักลงหลักที่สามเว้นหลักที่สองนะคะโซ่สองแล้วก็ F ลงหลักที่สองหนึ่งหลักเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้าย1 2 3 4แล้วก็ถัก F 7หลักเรียง1 2 3 4เห็นไหมคะจุดรวบก็ปักลงไปเลยหลักที่5หลักที่6หลักที่7แล้วก็โซ่4แล้วก็เริ่มถักลักษณะเดิมนี่นะคะถักยาวไปจนสุดแถวที่17ถักมาจนสุดแถวจบด้วยโซ่4 F 4หลักลงไปตรงริมจบแถวที่17นะคะล็อก1ครั้งดึงไหมขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่งนะคะหรือใครกลัวหลุดก็มัดเป็นเงื่อนตายแล้วก็ใช้เข็มสอยได้เลยนะคะเราจะจบแถวที่17ของชิ้นนี้เราจะเรียกเป็นชิ้นหน้าหรือชิ้นหลังก็ได้นะคะเพราะเราจะถักเหมือนกันทั้ง2ชิ้นแล้วค่อยเอามาเชื่อมเป็นลำตัวนั่นเองค่ะแต่ในชิ้นนี้เราจะตัดเก็บหางไหมนะคะนี่ค่ะเก็บซ่อนให้เรียบร้อยนะกะว่ามันอยู่มันไม่หลุดนะคะนี่คือแถวที่17เราจะเรียกตรงนี้ว่าชิ้นหน้าแล้วกันนะนี่นะคะวางงานให้ดูลายนี้ลายดอกบัวตูมนี่ยังมีต่อไปนะคะเป็นลายดอกบัวตูมตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นลายสับปะรดนั่นเองค่ะลายสับปะรดลายดอกบัวตูมสลับกันอันนี้ยังไม่จบนะคะได้แค่ครึ่งดอกตรงนี้แต่เราจะสต็อปไว้ก่อนแล้วให้เราจับงานดอกตรงดอกเหมือนเดิมค่ะเราพลิกงานไปอีกฝั่งดอกตรงดอกนะแล้วก็เริ่มถักเหมือนกันตั้งแต่แถวที่1เลยนะคะหรือตั้งแต่ใน EP ที่5ถักเหมือนกันค่ะถักด้านในให้ได้ครบทั้ง17แถวนะคะแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นงานให้ดูอีก1ครั้งหลังจากที่เราพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งหรืออีกด้านหนึ่งแล้วนะคะดอกตรงดอกหน้า8ดอกหลัง8ดอกเว้นดอกแรกนะคะให้นับตรงหยดน้ำตรงนี้นะให้นับฝั่งเดียวพอเว้นดอกแรกนับ1 2 3 4 5เราจะใช้แถวถัดไปก็คือตรงจุดตรงนี้นั่นเองเอามือหยิกไว้ค่ะแล้วก็พับไปนะคะดูทันไหมเราวางงานให้ดูอีก1ครั้งพลิกงานมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะเว้นดอกแรกเราจะนับแต่ช่วงหยดน้ำนี่นะคะนี่ค่ะหยดน้ำเริ่มจากตรงกึ่งกลางตรงนี้เลย1 2 3 4 5พอได้5หยดน้ำนี่นะคะ5หยดน้ำเราจะเริ่มตรงนี้เลยเริ่มแถวถัดมาของหยดน้ำเอามือหยิบไว้ค่ะแล้วก็พลิกงานไปด้านในเราก็ไม่ต้องนับฝั่งนี้นะคะเพราะเดี๋ยวงานเรามันจะตกของลายของมันเองค่ะนี่นะคะสอดเข็มเข้าไปแล้วก็ดึงไหมขึ้นมาถักเหมือนกันทุกประการเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ไปย้อนดูได้นะคะในคลิปที่5นั่นเองค่ะตั้งแต่ขึ้นลายตัวนี้เราจะเหลือหางไหมไว้ประมาณ1นิ้วใครกลัวหลุดก็มัดเป็นเงื่อนตายนะคะเราจะถักโซ่3โดยพับหางไหมขึ้นมาด้วยแล้วก็ให้เอฟลงไป3หลักพับหางไหมที่เหลือมาด้วยค่ะรวมโซ่เราจะได้ F 4หลักนะคะนี่ค่ะถ้าลืมก็มาดูฝั่งนี้ได้เลยเนี่ย F 4หลักโซ่3ตรงกลางเป็น F 5หลักเราจะขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ในแถวต่อไปให้จับแถวตรงแถวนะคะเราจะถักแถวนี้ค่ะนี่ค่ะแถวด้านล่างก็จะเป็นหยดน้ำเห็นไหมคะจะไม่มีทางถักผิดลายแน่นอนค่ะเนี่ยมันจะเป็นลายของมันไปเลยโซ่3เสร็จแล้วนะคะเราก็ถักช่องถัดไปเราจะถัก F 5หลักหางไหมนิดนึงเราก็เก็บมาด้วยเพื่อความเรียบร้อยของงานไม่ได้ชี้โดชี้เดนะคะ
ได้ F 4 หลักโซ่3 F 5 หลักคัดงานด้วยโซ่3ช่องถัดมาเราก็ถัก F 4 หลักนี่คือช่วงตรงนี้นั่นเองค่ะ F 4 หลักตรงกลาง F 5 หลักตรงริมจะได้ F 4 หลักให้ดูงานเก่าประกอบนะคะเสร็จแล้วก็โซ่5แล้วก็มาถักฐานสับปะรดอย่าลืมว่าเว้นหนึ่งช่องแล้วก็มาถักฐานสับปะรดโซ่5เว้น1ช่องแล้วก็ถักลงลายตัวขั้นเหมือนกันกับฝั่งนี้โซ่5 1 2 3 4 5ทีนี้เราจะถักฐานสับปะรดนะคะให้ตรงแถวนะเว้น1ช่องเราจะปัก F ลงในช่องถัดไปใน F ตรงนี้เราขั้นด้วยโซ่5เหมือนกัน1 2 3 4 5แล้วก็ F ลงที่เดิมโซ่5เว้น1ช่องแล้วก็มาถักตัวขั้นลักษณะนี้ค่ะ F 4 หลักโซ่3 F 5 หลักโซ่3 F 4 หลักเว้น1ช่องก่อนนะก็ F 4 หลักลงช่องถัดมาโซ่3ช่องถัดมา F 5 หลัก1 2 3 4 5โซ่3แล้วก็ถัก F 4 หลักลงในช่องถัดไป1 2 3 4แล้วก็สลับมาถักฐานสับปะรดโซ่5 1 2 3 4 5เว้น1ช่องเว้น1ช่องนะคะแล้วก็ F ลงในช่องถัดไปโซ่5 F ลงที่เดิมโซ่5เว้น1ช่องแล้วก็มาถักไอ้ตรงตัวขั้นด้วย F 4 หลักโซ่3สลับมาถัก F 5 หลักลงในช่องถัดไปโซ่3ช่องถัดไปก็ F 4 หลักแล้วก็สลับไปถักโซ่5ถักสับปะรดนะคะตรงตัวฐานสับปะรดนี้ให้ได้ทั้งหมด6ช่วงลายเหมือนกันกับชิ้นที่เราเพิ่งถักนี้นะคะนี่ค่ะถักให้ได้ฐานสับปะรด1 2 3 4 5 6ได้6ลูกก็จะจบด้วยตัวขั้นซ้ายขวาตัวขั้นนี้ก็จะได้7นะคะ1 2 3 4 5 6 7นั่นเองค่ะลายมันก็จะมาหยุดอยู่ตรงช่วงดอกสุดท้ายนะคะจะตรงกันเลยเราไม่ต้องนับเลยนะคะถ้าถักตรงนี้ถูกต้องนะให้ถักดีๆให้เพื่อนๆถักแบบนี้พลิกกลับไปกลับมานะคะจนครบทั้ง17แถวส่วนวิธีถักก็เหมือนกันตั้งแต่เริ่มต้นคลิปที่5นะคะแล้วก็คลิปนี้ที่เรากำลังสาธิตนี้เป็นคลิปที่6ใช่ไหมให้เพื่อนๆถักเหมือนกันทุกอย่างทุกประการเลยนะมันจะได้17แถวแต่แถวที่17ไม่ต้องตัดไหมเหมือนแถวนี้นะคะเราจะใช้แถวที่17ของชิ้นที่เรากำลังถักเนี่ยมาเชื่อมกันแล้วเราจะมาถักเชื่อมวงแขนถักวนรอบตัวความสั้นยาวนี่ตามต้องการเลยถักเหมือนกันทั้ง2ชิ้นเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ